ลองจินตนาการดูว่าคุณตื่นขึ้นมาไม่ใช่บนโลกแต่เป็นบนดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งแรงโน้มถ่วงที่เบาบางกว่าที่คุ้นเคยทำให้ทุกย่างก้าวร่างกายของคุณเบาราวกับความฝันทว่าสิ่งเดียวที่คุณได้ยินคือเสียงสัญญาณชีพในหมวกอวกาศอากาศต้องสังเคราะห์ขึ้นน้ำต้องกรองจากน้ำแข็งใต้ดินอาหารต้องปลูกในโดมปิดที่นี่ไม่มีทะเลไม่มีต้นไม้ไม่มีแม่น้ำและไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดไม่มีอะไรเลยที่เหมือนโลกของคุณยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank ที่เราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่ความลับของจักรวาลและในวันนี้เราจะมาร่วมกันสำรวจดาวอังคารเพื่อหาคำตอบว่าการไปเยือนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้คือสิ่งที่เราควรทำจริงๆหรือไม่ดาวอังคารดาวเคราะห์สีแดงที่ถูกหมายตาว่าเป็นบ้านหลังถัดไปของมนุษย์นับตั้งแต่เวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์วางรากฐานแนวคิดจนถึงอีลอน มัสก์ที่ประกาศจะส่งมนุษย์ไปตั้งอาณานิคมให้ได้ภายในศตวรรษนี้พวกเขาบอกเราว่าเราต้องมีแผนสำรองถ้าโลกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแต่อะไรคือราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อมีบ้านหลังใหม่ที่นั่นรังสีคอสมิกที่สูงกว่าบนโลกถึง100 เท่าสภาพแวดล้อมที่ไม่มีชั้นโอโซนไม่มีสนามแม่เหล็กไม่มีฝนตกไม่มีอากาศหายใจและคำถามที่ลึกยิ่งกว่าถ้ามนุษย์สร้างเมืองแรกบนดาวอังคารสำเร็จนั่นคือก้าวแรกของจักรวรรดิใหม่หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายวันนี้ Deep Think Tank จะพาคุณลงลึกสู่เบื้องหลังมุ่งสู่ความฝันไปยังดาวเคราะห์สีแดงพาไปพบกับปัญหาทางวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีคำตอบและสำรวจจิตใจมนุษย์ที่กำลังถูกท้าทายด้วยความว่างเปล่าในอวกาศนี่คือการเดินทางของสปีชีส์ที่กำลังจะเปลี่ยนบ้านและบางทีกำลังจะเปลี่ยนความหมายของความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาลมีคำถามหนึ่งที่อยู่ในหัวของมนุษย์มาตลอดหลายศตวรรษดาวอังคารคือเป้าหมายต่อไปหรือคือการหลอกลวงอันหรูหราความฝันในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์สีแดงเริ่มขึ้นนานก่อนที่เราจะมีจรวดขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงเหลวซะอีกปี 1948 นักวิศวกรจรวดชาวเยอรมันเวิร์นแฮร์ ฟอน บราวน์ตีพิมพ์หนังสือชื่อ The Mars Projectเขาไม่ได้แค่จินตนาการเขาเขียนแผนการอย่างละเอียดถึงขั้นบอกว่าจะใช้ยานอะไรใช้คนกี่คนและจะตั้งอาณานิคมตรงไหนบนดาวอังคารแผนนั้นฟังดูราวกับนิยายวิทยาศาสตร์แต่หลายอย่างจากหนังสือของเขากำลังกลายเป็นความจริงวันนี้เรามีอีลอน มัสก์ CEO ของ SpaceX ชายผู้ประกาศว่าจะทำให้มนุษย์กลายเป็นเผ่าพันธุ์ข้ามดาวโครงการ Starship ถูกสร้างขึ้นด้วยเป้าหมายเพียงอย่างเดียวนำมนุษย์ไปดาวอังคารและตั้งถิ่นฐานถาวรเขาตั้งชื่อโครงการเมืองบนดาวอังคารว่า Mars Base Alpha ฟังดูเหมือนจากหนังไซไฟแต่เอกสารวิศวกรรมจริงจังมากแต่คำถามคือทำไมเราต้องเสียเงินมหาศาลเสี่ยงชีวิตมนุษย์และเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อไปยังดินแดนที่ไม่มีอากาศหายใจคำตอบซับซ้อนกว่าที่คิดบางคนบอกว่าเพราะโลกของเรากำลังเข้าสู่จุดวิกฤตสงครามภาวะโลกร้อนทรัพยากรที่ร่อยหรอและภัยพิบัติระดับดาวเคราะห์อย่างดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนการมีบ้านหลังที่สองจึงไม่ใช่แค่ความฝันแต่มันคือแผนสำรองของมนุษยชาติแต่มันยังมีบางสิ่งลึกกว่านั้นมนุษย์คือเผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยหยุดเดินทางจากถ้ำสู่หมู่บ้านสู่เมืองสู่ทวีปสู่ดวงจันทร์และวันนี้เรามองดาวอังคารไม่ใช่เพราะเราจำเป็นต้องไปแต่เพราะเราไม่สามารถทนกับการอยู่กับที่ได้อีกต่อไปมนุษย์หลงไหลการเริ่มต้นใหม่คำว่าบ้านหลังใหม่มักแฝงด้วยความหวังความรักความเป็นไปได้และดาวอังคารคือกระดานเปล่าใบใหญ่สุดที่เรามีในตอนนี้ไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีชนชั้นไม่มีสงครามยังไม่มีแต่เมื่อใดที่เราก้าวเท้าลงไปดาวเคราะห์ดวงนั้นจะเริ่มมีอดีตซึ่งถูกสร้างขึ้นจากมือของเรา
มีการทดลองหลายอย่างในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา NASA จำลองการอยู่ในโดมกลางทะเลทรายฮาวายเพื่อดูว่ามนุษย์จะรับมือกับชีวิตบนดาวอังคารได้นานแค่ไหน ผลลัพธ์คือ ความตึงเครียด ความโดดเดี่ยว และการสื่อสารที่พังลงทีละนิด แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับตรงกันคือ ความฝันยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร หรือนักปรัชญา เราทุกคนต่างถูกดึงดูดโดยภาพลวงตาของโลกใหม่ ดาวอังคารไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ แต่คือฉากที่มนุษย์จะพิสูจน์ว่าเราคือใคร เราจะเป็นผู้สร้างหรือผู้ทำลายอีกครั้ง บางทีเราไม่ได้หนีจากโลก แต่เรากำลังหนีจากตัวเอง จากข้อผิดพลาดในอดีต ความเสียใจในปัจจุบัน และความกลัวต่ออนาคต และเราหวังว่าดาวอังคารจะให้โอกาสอีกครั้ง แต่คำถามคือเราพร้อมหรือยังที่จะสร้างอารยธรรมใหม่ โดยไม่พางเงาของอดีตตามไปด้วย ดาวอังคารโลกอีกใบที่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีลมหายใจของธรรมชาติ และแม้เราจะมองเห็นมันได้จากกล้องโทรทัศน์ที่ตั้งอยู่ในสวนหลังบ้าน แต่หากคุณได้เดินทางไปจริงๆ คุณจะพบว่าที่นั่นคือสถานที่ที่ไม่ต้องการให้มนุษย์อยู่ รังสีคอสมิกบนดาวอังคารมีความเข้มข้นสูงกว่าบนโลกถึง 100 เท่า ไม่มีชั้นบรรยากาศหนาทึบ ไม่มีสนามแม่เหล็กโลกช่วยกันรังสี ทุกก้าวที่เดินบนผิวดาวแดง คือทุกก้าวที่เซลล์ในร่างกายกำลังถูกทำลายอย่างช้าๆ จากงานวิจัยของ NASA และ European Space Agency มนุษย์อาจมีเวลาเพียงไม่กี่ร้อยวัน หากอาศัยบนดาวอังคารโดยไม่มีเกราะป้องกัน แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด พื้นผิวของดาวอังคารเต็มไปด้วยสารพิษ เพอร์คอเรตสารเคมีที่เป็นพิษต่อระบบต่อมไทรอยด์และภูมิคุ้มกัน นักวิทยาศาสตร์ของ The Planetary Society เคยเก็บตัวอย่างดินจากหลายจุดบนดาวอังคาร ผลลัพธ์ ปริมาณเพอร์คอเรตสูงจนน่าตกใจ ขนาดแค่นำดินมากรองน้ำยังต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนเพื่อให้ดื่มได้ แปลว่าไม่เพียงแค่ไม่มีดินดีให้ปลูกผัก แต่ดินที่เหยียบอยู่ก็เป็นอันตรายต่อชีวิต และแล้วพายุก็มา ไม่ใช่พายุฝน ไม่ใช่พายุหิมะ แต่เป็นพายุฝุ่นที่สามารถกลบทั้งดาวเคราะห์ พายุดาวอังคารสามารถกินระยะเวลานานนับเดือน และครอบคลุมพื้นที่หลายล้านตารางกิโลเมตร แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือความเงียบ เสียงเดินบนทราย เสียงลมหายใจเบาๆใต้หมวกอวกาศ และเบื้องหน้าคุณคือโลกที่ไม่มีอะไรให้ตอบสนอง ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเด็กหัวเราะ ไม่มีใบไม้ไหว มนุษย์เกิดมาเพื่ออยู่ในความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม และดาวอังคารคือความว่างเปล่าที่เยือกเย็น และแม้เทคโนโลยีของเราจะล้ำหน้าแค่ไหน แม้เราจะสร้างเกราะรังสี โดมซีล และระบบรีไซเคิลอากาศอย่างไร คำถามหนึ่งก็ยังคงอยู่ มนุษย์จะยังเป็นมนุษย์อยู่ได้ไหม ในสถานที่ที่ไม่มีอะไรเหมือนโลกเลย จิตใจที่ต้องอดทนกับความอ้างว้าง สังคมจำกัด พื้นที่แคบ คนที่คุณรู้จักอยู่ห่างออกไปเป็นร้อยล้านกิโลเมตร ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา มีเพียงดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆ สีอ่อน ที่ขึ้นจากขอบฟ้าแห้งแล้ง นักวิทยาศาสตร์หลายคน เช่นโรเบิร์ตซูปรินแห่ง Mars Society เสนอว่าเราสามารถเอาชนะความยากลำบากในการใช้ชีวิตบนดาวอังคารได้ด้วยพลังของมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยา การปรับตัวสำหรับการใช้ชีวิตของมนุษย์ในสภาพที่ร่างกายไม่คุ้นเคย และเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในทุกวินาที บวกกับความโดดเดี่ยวที่ยาวนานจะเปลี่ยนแปลงเราไปอย่างไร คุณกำลังลอยอยู่ในความเงียบที่ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของดาวเคราะห์ ห่างจากพื้นโลกเกือบ 400 กิโลเมตร นักบินอวกาศในสถานีอวกาศนานาชาติไม่ได้สัมผัสแรงโน้มถ่วงมาหลายเดือนแล้ว สิ่งที่คนส่วนใหญ่นึกถึงอาจเป็นภาพที่น่าตื่นตา ลอยตัวกลางอากาศ กินอาหารที่ลอยได้ ออกไปนอกยาน ชมวิวโลกทั้งใบจากหน้าต่างกระจก แต่ความเป็นจริงนั้นเงียบและเปล่าเปลี่ยวกว่าที่คุณคิด ผลกระทบจากการไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่ได้กระทบแค่ร่างกาย แต่มันเปลี่ยนจิตใจของมนุษย์ในแบบที่เราแทบไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า Earth Out Syndrome
ภาวะทางจิตที่ผู้เดินทางสู่อวกาศเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปความโหยหาเสียงฝนกลิ่นดินเสียงจอแจของตลาดเช้ากลายเป็นสิ่งที่แม้แต่เทคโนโลยีอันล้ำสมัยก็ชดเชยไม่ได้มีนักบินอวกาศรายหนึ่งเคยเล่าว่าหลังจากอยู่บนนั้นไป2 เดือนผมฝันทุกคืนถึงเสียงหมาเห่าทั้งที่ผมไม่ได้เลี้ยงหมาด้วยซ้ำนั่นไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือเสียงของความคิดถึงที่ปล่อยตัวผ่านความฝันแล้วลองจินตนาการดูถ้าบนสถานีอวกาศที่ห่างโลกเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรแล้วบนดาวอังคารล่ะดาวเคราะห์ที่ห่างออกไปกว่า225 ล้านกิโลไม่มีเสียงนกร้องไม่มีลมพัดใบไม้ไหวไม่มีคืนวันเหมือนบนโลกการอยู่ในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำเป็นเวลานานส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างสมองโดยเฉพาะในบริเวณสมองส่วนควบคุมอารมณ์และความทรงจำงานวิจัยจาก University of Florida พบว่าการเปลี่ยนแปลงในระบบไหลเวียนของน้ำไขสันหลังในสภาวะไร้น้ำหนักอาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าเรื้อรังได้ง่ายขึ้นและในปี 2022 งานศึกษาระยะยาวจาก NASA เกี่ยวกับนักบินที่อยู่ใน ISS เกิน 6 เดือนเผยว่าผู้เข้าร่วมหลายคนเริ่มแสดงพฤติกรรมทางจิตที่คล้ายการแยกตัวทางสังคมแม้จะกลับมาบนโลกแล้วหัวใจของคนไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เต้นอยู่ในสุญญากาศมันถูกออกแบบมาให้สั่นไหวตามเสียงหัวเราะเสียงดนตรีและความรู้สึกของบ้านลองนึกถึงการใช้ชีวิตอยู่ในโดมอัดแรงดันใต้พื้นผิวดาวอังคารไม่มีแม่น้ำไม่มีต้นไม้ไม่มีฤดูกาลไม่มีเด็กวิ่งเล่นไม่มีตลาดไม่มีเช้าไม่มีเย็นแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่าการอยู่รอดไม่เท่ากับการใช้ชีวิตคำถามคือเราจะดูแลสภาพจิตใจของมนุษย์ได้อย่างไรเมื่อต้องอยู่ในที่ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อพวกเราNASA และนักจิตวิทยาจาก European Space Agency จึงได้ทดลองใช้เทคโนโลยี Virtual Reality เพื่อให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในสถานีจำลองดาวอังคารได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นป่าเขาน้ำตกหรือเสียงเม็ดฝนแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับน่าสนใจ VR ไม่ได้ช่วยบรรเทาความเหงามันกลับทำให้บางคนรู้สึกเศร้าและโหยหามากกว่าเดิมเพราะเราไม่ได้แค่คิดถึงบ้านแต่เรารู้ว่าไม่มีทางกลับบ้านได้อีกเมืองบนดาวอังคารอาจมีหลังคามีออกซิเจนที่สังเคราะห์ได้มีห้องอาหารจำลองพาสต้าอิตาเลียนแบบฟรีซดรายแต่ถ้าไม่มีเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านไม่มีเสียงดนตรีที่บังเอิญได้ยินจากรถที่ขับผ่านไม่มีแสงอาทิตย์อุ่นๆที่ลอดผ่านผ้าม่านในบ้านยามเช้าคุณยังอยากอยู่ที่นั่นไหมลองจินตนาการถึงเมืองทั้งเมืองที่ไม่มีแม่น้ำไม่มีลมไม่มีต้นไม้ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องหรือกลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมืองแบบนั้นกำลังถูกวางแผนขึ้นบนดาวอังคารไม่ใช่ในนิยายวิทยาศาสตร์แต่ในแผนแม่บทของ SpaceX NASA และบริษัทเอกชนอีกนับ10การสร้างเมืองแรกบนดาวแดงคือโปรเจกต์วิศวกรรมที่เสี่ยงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติดาวอังคารไม่มีแม่น้ำไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนาพอจะกันรังสีไม่มีแรงโน้มถ่วงที่เพียงพอจะรักษามวลกระดูกและไม่มีสนามแม่เหล็กที่ปกป้องสิ่งมีชีวิตจากพายุสุริยะแล้วเราจะสร้างเมืองยังไงในที่แบบนั้นโดมขนาดยักษ์ต้องถูกสร้างขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อรักษาอุณหภูมิแต่เพื่อป้องกันแรงดันบรรยากาศภายในไม่ให้พังทะลุออกมาข้างนอกบนดาวอังคารแรงดันภายนอกต่ำกว่าบนโลกถึง100เท่าหากโครงสร้างไม่แน่นพอโดมจะแตกเหมือนถุงสูญญากาศถูกเจาะรูวัสดุที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดคือโพลีคาร์บอเนตและแอโรเจลหรือแม้กระทั่งการขุดลงใต้ดินลึกพอจะหลบรังสีคอสมิกได้แต่นั่นหมายถึงเมืองของเราจะไม่มีท้องฟ้าไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีสายรุ้งแล้วเราจะหายใจจากอะไร MOXIE คือเทคโนโลยีต้นแบบที่ NASA ส่งไปกับยาน Perseverance มันสามารถแปลงคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศดาวอังคารที่มีอยู่กว่า 95% ให้กลายเป็นออกซิเจนได้
แต่เครื่องต้นแบบขนาดเท่าเครื่องปิ้งขนมปังนี้ผลิตออกซิเจนได้แค่ประมาณ 10 กรัมต่อชั่วโมงนั่นเทียบเท่ากับลมหายใจของนักบินอวกาศเพียง1 คนเท่านั้นแล้วน้ำล่ะน้ำคือเงื่อนไขของชีวิตบางงานวิจัยชี้ว่ามีแหล่งน้ำแข็งขนาดมหึมาใต้พื้นผิวที่ขั้วดาวอังคารแต่การเจาะน้ำแข็งเหล่านั้นขึ้นมาไม่ง่ายต้องใช้พลังงานมหาศาลแถมต้องมีระบบกรองระดับสูงเพราะน้ำเหล่านั้นอาจปนเปื้อนเพอร์คลอเรตซึ่งเป็นสารพิษรุนแรงต่อไทรอยด์ของมนุษย์แล้วเรื่องอาหารล่ะบนโลกพืชเติบโตได้เพราะแสงอาทิตย์น้ำฝนดินและชั้นโอโซนบนดาวอังคารไม่มีแม้แต่หนึ่งในนั้นที่อยู่ในระดับเพียงพองานวิจัยจากวักเกนิงแกน University ในเนเธอร์แลนด์เคยทดลองปลูกมันฝรั่งผักกาดหอมและถั่วในดินจำลองดาวอังคารผลคือพอเติบโตได้แต่ต้องกรองเพอร์คลอเรตออกก่อนและต้องควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างเข้มงวดในโดมเรือนกระจกแสงอาทิตย์ที่มาถึงดาวอังคารมีความเข้มเพียง 43% ของโลกไม่มีโอโซนรังสี UV เข้าถึงพื้นผิวโดยตรงดังนั้นเรือนกระจกจะต้องมีชั้นกรองรังสีระบบให้แสงเสริมและควบคุมความชื้นเต็มรูปแบบฟังดูแล้วเมืองแรกบนดาวอังคารอาจไม่ใช่มหานครแห่งอนาคตอย่างที่เราใฝ่ฝันแต่มันอาจจะเป็นคุกไฮเทคขนาดยักษ์ที่เราสร้างขึ้นเองเพื่อกักขังมนุษย์จากโลกไม่ใช่เพราะดาวอังคารไม่ดีพอแต่เพราะร่างกายและจิตใจของเรายังไม่พร้อมจะไปไกลขนาดนั้นแต่ถึงจะฟังดูยากขนาดนี้มนุษย์ก็ยังคงเดินหน้าเพราะทุกๆครั้งที่เรามองขึ้นไปยังดาวสีแดงในค่ำคืนเราไม่ได้เห็นดาวเคราะห์เราเห็นความหวังแต่ความหวังที่ไม่มีรากฐานของความเข้าใจก็เป็นได้แค่ภาพลวงตาดาวอังคารอาจไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์สีแดงที่รอให้เราย้ายเข้าไปอยู่แต่เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนกลับมาถึงสิ่งที่มนุษย์เป็นอยู่ในตอนนี้เราพูดถึงการตั้งรกรากบนดาวอังคารเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าบ้านควรหน้าตาเป็นอย่างไรแต่คำว่าบ้านนั้นแท้จริงแล้วหมายถึงอะไรกันแน่เป็นสถานที่เป็นผู้คนหรือเป็นความรู้สึกปลอดภัยในใจลึกๆบนดาวอังคารไม่มีแสงอาทิตย์อ่อนๆในยามเช้าไม่มีเสียงคลื่นไม่มีฤดูฝนหรือกลิ่นหญ้าเปียกแล้วมนุษย์จะเรียกมันว่าบ้านได้จริงหรือเราไม่ได้แค่อยากไปดาวอังคารเพราะอยากสำรวจแต่เพราะลึกลงไปเรากำลังพยายามหลีกหนีอะไรบางอย่างเรากลัวว่าโลกจะไม่พอสำหรับจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นไม่พอสำหรับทรัพยากรที่กำลังหมดไปไม่พอสำหรับความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้นเราจึงสร้างความฝันใหม่ขึ้นมาในที่ที่ไม่มีใครเคยไปเพื่อให้เราเริ่มใหม่ได้อีกครั้งแต่ในความเป็นจริงดาวอังคารไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตพื้นฐานไม่มีแม่น้ำไม่มีแมลงไม่มีเสียงนกร้องมันคือความว่างเปล่าและเมื่อความว่างเปล่าทั้งหมดนี้กระทบกับจิตใจมนุษย์เราจะยังเป็นเหมือนเดิมได้ไหมจอห์น พอล ซาร์เทรอนักปรัชญาเอกเคยกล่าวไว้ว่าหากดาวอังคารให้เสรีภาพเต็มที่กับเราไม่มีใครกำหนดกฎไม่มีวัฒนธรรมไม่มีอดีตไม่มีขอบเขตเราจะทำอะไรกับเสรีภาพนั้นเราจะสร้างสังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือสร้างซ้ำความผิดพลาดทั้งหมดอีกครั้งนักจิตวิทยาอวกาศจากนาซาเคยเตือนว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ว่างเปล่าและแปลกแยกมากๆเป็นเวลานานอาจทำให้มนุษย์เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า loss of existential anchoring ความรู้สึกว่าตัวตนเราไม่มีที่ยึดไม่มีรากไม่มีเป้าหมายในบริบทแบบนี้ดาวอังคารไม่ได้เป็นเพียงปลายทางแต่เป็นคำถามที่ย้อนกลับมาหาเราว่ามนุษย์คืออะไรหากไม่อยู่บนโลกถ้าความเป็นมนุษย์ของเราต้องอาศัยธรรมชาติเสียงหัวเราะวัฒนธรรมความทรงจำเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไปเราจะยังเหลืออะไรในนิยายวิทยาศาสตร์หลายเรื่องดาวอังคารมักถูกวาดให้เป็นสถานที่ของการปฏิวัติเป็นดาวที่ผู้คนลุกขึ้นสู้เพื่อเสรีภาพแต่ในชีวิตจริงมันอาจเป็นสถานที่ที่มนุษย์ต้องต่อสู้กับศัตรูที่โหดร้ายที่สุดนั่นคือตัวเราเองมีงานวิจัยจาก Nature Reviews ที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตใจในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว
ไม่ใช่แค่ซึมเศร้าไม่ใช่แค่เหงาแต่มนุษย์เริ่มหลงลืมความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อยเพราะไม่มีใครให้สะท้อนกลับไม่มีวัฒนธรรมให้ยึดไม่มีบ้านให้โหยหาเรากลายเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโดมรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงและนี่คือจุดที่ดาวอังคารทำหน้าที่เป็นกระจกไม่ใช่เพียงแค่กระจกสะท้อนความหวังแต่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวความขัดแย้งความไม่มั่นคงในตัวเราทั้งหมดหากเราไม่รู้ว่าเราคือใครเราจะไปที่ไหนมันก็ไม่มีความหมายเลยดาวอังคารจึงไม่ใช่เป้าหมายปลายทางแต่มันคือคำถามใหญ่ที่เราต้องตอบก่อนจะเหยียบย่างลงไปดาวอังคารอาจจะอยู่ห่างออกไปถึง225 ล้านกิโลเมตรแต่คำถามที่เราเผชิญอยู่ไม่เคยอยู่ไกลขนาดนั้นเลยมันอยู่ตรงนี้ใกล้หัวใจของมนุษย์ทุกคนถ้าเราไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำว่าบ้านบนโลกนี้เราจะสร้างบ้านหลังใหม่บนดาวดวงอื่นได้อย่างไรอาณานิคมดาวอังคารฟังดูเหมือนการเริ่มต้นใหม่แต่บางทีมันอาจคือบททดสอบสุดท้ายของการเป็นมนุษย์เมื่อเราต้องใช้เทคโนโลยีควบคุมทุกลมหายใจสร้างแสงแดดเทียมให้อาหารเจริญเติบโตและจัดการจิตใจตัวเองในที่ที่แม้แต่เสียงนกร้องก็ไม่มีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจรวดหรือการเอาตัวรอดแต่มันคือเรื่องของความหมายดาวอังคารไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายทางวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาว่าเราคือใครเราต้องการอะไรและเราพร้อมจะเสียอะไรเพื่ออนาคตที่ไม่มีการการันตีอาจถึงเวลาที่เราต้องถามตัวเองตรงๆว่าเราอยากหนีจากอดีตหรืออยากสร้างสิ่งใหม่และถ้าสิ่งใหม่ที่ว่าไม่ใช่ดาวอังคารแต่คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อนบางทีเราควรเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนจะส่งมนุษย์รุ่นใหม่ขึ้นไปเผชิญกับความเวิ้งว้างบนท้องฟ้าของดาวเคราะห์สีแดงการไปดาวอังคารอาจไม่ใช่การเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่มันคือบทพิสูจน์สุดท้ายของคำว่ามนุษย์ขอบคุณที่ร่วมเดินทางด้วยกันกับเราแล้วพบกันในตอนต่อไปของเรากับ Deep Think Tank สวัสดีครับ